โอ้โหศัตรูกดเมาส์ไอเทมหมดแบบนี้ยัดหน้าป้อมเหมือนเราจะไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับแต่ว่าเราก็ยังยืนกองกันหน้าบ้านใช้เมตายืนไกลเข้าสู้ได้อยู่ครับจากศัตรูเยอะๆครับเริ่มลดจำนวนลงเรื่อยๆครับผมนะโอ้โหซากุระก็สร้างจังหวะได้ดีเหมือนกันครับผมสวัสดีครับมาพบกับผมไมโครนอชแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากที่เราทำการรีวิวเรนเจอร์คู่เทพในโคราโบวินเบเกอร์ในร่างไฮเปอร์ไปแล้วคราวนี้ถึงตาของร่างที่สุดมันกันบ้างครับเริ่มกันจากเจ้าซากุระสายของไวธาตุไม้ตัวนี้กันก่อนเลยที่เราปั้น9ดาวแม็กใส่พรสวรรค์ตันเรียบร้อยศักยภาพจัดเต็ม 2,500 แถม P100 อีกต่างหากนั่นเองครับผมซึ่งริจตัวนี้มีจุดเด่นทางด้านของความสามารถไฮเปอร์ที่เป็นไฮไลท์ของมันเลยคือการสตันเรนเจอร์สายพิบเมื่อออกปฏิบัติการนั่นเองเนาะโอกาสในการติด PP สูงถึง 50% นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันก็มีระยะเวลาคูลดาวน์ในการติดเนาะติดครั้งนึงไปแล้วต้องรอ6วินาทีนั่นเองเนาะถึงจะสามารถติดได้อีก1ครั้งกันนั่นเองนะครับผมและมันยังไม่ใช่ไฮไลท์หลักเพราะว่าบางคนอาจจะคิดถึงเจ้าเอนจินก็มีความสามารถนี้เหมือนกันนั่นเองเพียงแต่ว่าจุดที่ทำให้มันแตกต่างกับเจ้าเอนจินนั่นก็คือความสามารถ9ดาวครับซึ่งเอนจินไม่มีการหยุดเวลา5วิแต่เอนจินมันเป็นทางด้านของ last attack กันนั่นเองครับที่คนนิยมใช้กันนะเนาะแต่ว่าณปัจจุบันนี้ผมเมตาหยุดเวลา5วิค่อนข้างมาแรงมากๆทำให้การหยุดเวลา5วิที่เรนเจอร์ออกมาภายในปีนี้ทั้งปีเนี่ยมีหมดเลยนั่นเองนะครับผมทำให้กลับกลายมาเป็นเมตาในปัจจุบันแทนเพื่อเคาน์เตอร์ทางหยุดเวลา5วิกันนั่นเองนะผมเรียกได้ว่าเป็นเรนเจอร์เพียงตัวเดียวครับผมที่มีความสามารถในการสตันสายพิบควบคู่กับตัวกันหยุดเวลา5วิในตัวเดียวกันนั่นเองส่วนเรื่องของสกิลบัฟไม่ว่าจะเป็นบัฟวิ่งไวบัฟรีเซ็ตนะครับหรือว่าการที่มันมีดาเมจค่อนข้างที่จะสูงพร้อมกับการสตันอีก8วิพร้อมกับทะลุอมตะนะเรียกได้ว่าเป็นของแถมและผลพลอยได้ในการใช้งานมันจะดีกว่านั่นเองครับผมอย่างไรก็ตามเรนเจอร์ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีนะครับข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนั่นเองเนาะมันเป็นเรนเจอร์สายว่องไวนะครับทำให้ระยะยืนของมันเนี่ยอยู่เพียงแค่290จุดเท่านั้นเองครับอาจจะยืนใกล้ไปสักเล็กน้อยประกอบกับความถึกเนี่ยที่ไม่ค่อยสูงมากมายนักนะครับผมแต่ตัวเกมก็ชดเชยมาให้ด้วยการที่ใส่ค่าแฝงหลบเนี่ยค่อนข้างที่จะแอบสูงอยู่พอสมควรแต่ยังไม่ถึงระดับเวอร์นั่นเองนะครับผมรวมกันถึงความเร็วในการเคลื่อนที่นี่ที่ให้มาค่อนข้างที่จะสูงครับสามารถวิ่งเข้าตำแหน่งได้และสามารถเล่นได้จริงใน PVP นั่นเองเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอื่นอีกนะครับผมนั่นคือเรื่องของอัตราการใช้สกิลครับแม้ตัวมันเองจะมีติดตัวอยู่แล้ว 30% นะครับผมแต่ว่าการใช้งานของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกสกิลสักเท่าไหร่นั่นเองครับไม่เหมือนกับเรนเจอร์บางตัวที่แบบแม้เราจะไม่ใส่อัตราใช้สกิลเลยมันก็ยังออกสกิลได้ตามปกตินั่นเองเนาะและสำหรับในระบบพรสวรรค์ของมันนะครับผมสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ที่ทำการสตันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวความสามารถแต่อย่างใดเนาะเป็นการเพิ่มระยะเวลาสตันในสกิลนั่นเองครับจากที่ปกติมี8วิก็บวกไปอีก6วินาทีกลายเป็น14วินั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วพรสวรรค์หลักขั้นที่1นี้จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปลดสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะใครชื่นชอบอยากจะปลดไม่ว่ากันครับแต่ใครที่อยากประหยัดงบความคุ้มค่าถามว่าต้องปลดไหมก็ไม่ต้องปลดก็ได้เองแค่ตัวมันเพียวๆก็เพียงพอแล้วนะครับโดยเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มที่นอนชิ้นที่1พัดดำ12ปีพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์สกิลพัดเพิ่มดาเมจ N% ช่องกลางครับผมเสื้อโค้ดของ Engine ครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุและเพิ่มสกิลพัดการสตันอีก3วินาทีเนาะและปิดท้ายด้วยที่คาดผงของเจ้าหญิงน้ำหรือยอจากสปายแฟมิลี่นั่นเองเนาะเป็นเจาะทักษะต้านสกิลลดแร่เอาชั้น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมและแถมสกิลพัดทำให้ยกเลิกอมตะต่อเนื่องได้เพิ่มเติมอีกไม่รอช้าไปลองเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่าในร่างที่สุดของมันว่าใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองครับกับด่านเจ้าประจำ396ครับมาตีบอลนกนิดหนึ่งว่าท่าทางเป็นอย่างไรเนาะเพราะว่าดาเมจเนี่ยยังไงก็เปรี้ยงเดียวจอดอยู่แล้วกันนั่นเองนะครับผมมาบอลนกเดินออกมากันนิดนึงนะครับผมปล่อยออกไปเลยครับแร่163บัฟหน้าป้อมแอบติดหัวช้าเล็กน้อยมีการลีลานิดนึงและเตะไปเลย1ป้าทีเดียวตายทันทีนะครับผมค่อนข้างแรงพอสมควรถัดมาลองเทสค่าแฝงหลบในตัวมันกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับบัฟหน้าป้อมไปก่อนวิ่งเร็วมากขึ้นเข้าตำแหน่งบัฟอีก1ครั้งนะครับแล้วก็
ตีปกติเป็นไปตามคาดนั่นเองเนาะและมาดูกันว่าบอสนกตีแล้วจะเป็นยังไงตีปกติเข้าตามปกติแต่ถ้าออกสกิลก็จะขึ้นว่าพลาดแบบทันทีแบบนี้เองครับขึ้นรัวๆไม่มีเว้นช่องว่างเลยนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าตีไม่เข้าครับหลบสกิลค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนั่นเองครับผมต่อมาเทสที่ด่าน408ครับเทสความแม่นยำสกิลในตัวมันกันหน่อยว่าเวลาอัพขึ้นร่างกระดาษค่าแฝงมันจะเพิ่มสูงมากขึ้นเนาะไม่รู้ว่าจะแม่นขึ้นหรือเปล่ามาดูไปพร้อมกันครับผมโอ้โหบัฟบ้าป้อมไปก่อนนะครับ1ทีแล้วก็ปล่อย1ตัวเลยแล้วกันเพราะไม่ออกสกิลเช่นเคยนะครับผมนี่แหละปัญหาหลักในตัวมันที่หลายๆคนพบเห็นกันนะครับผมเหมือนกับตอนที่โซจิออกมาใหม่ๆเลยก็ว่าได้ครับนี่ปล่อยมาหลายตัวแล้วพึ่งออกสกิลตัวแรกก็ถือได้ว่าศัตรูเยอะก็ตีได้เยอะนะครับผมจังหวะตีไม่โดนเลยก็มีเห็นเช็คเช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่ว่าก็โดยรวมแล้วถือว่าแม่นขึ้นกว่าร่างไฮเปอร์หน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับผมดูดีขึ้นเยอะและมาปิดท้ายที่ด่าน444กับบอสแลบนิดนึงนะครับว่าตัวมันเนี่ยจะเตะกี่ทีบอสแลบถึงจะร่วงนั่นเองเนาะเราใส่ทั้งอัปเกรดท่าใส่ทั้งจอดสะควรจะเปรี้ยงเดียวจอดนะครับผมดาเมจรุนแรงอยู่แล้วแน่นอนครับผมมาไหนดูซิอมตะช่วยหนึ่งเตะก้านคอบอสไปลงไปนอนกองกับพื้นทันทีครับผมและบางคนอาจจะเห็นว่าอุ้ยเตะบอสทีเดียวตายแบบนี้เนี่ยมันแรงจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางตัวก็เตะบอสทีเดียวตายเหมือนกันถูกต้องไหมผมมาเราลองถอดเจาะทักษะดูหน่อยดีกว่านะครับให้มันมีแค่อัปเกรดท่ากับเพิ่มดาเมจN% เท่านั้นดูกันสิว่าจะตีบอสแลบลงหรือเปล่าในดอกเดียวปล่อยออกไปเลยครับผมรอบนี้ไม่บัฟหน้าป้อมบังเอิญด้วยแล้วเตะไปก่อนรอบแรกไม่โดนครับผมขึ้นว่าพลาดนะโอเคครับผมรอรอบถัดไปออกสกิลหน่อยครับพี่น้องครับเตะหรือยังโดนบอสไปแล้ว1ทีบอสยืนเฉยยืนนิ่งเพราะโดนสตันแต่ไม่ตายและเตะรอบที่2ไปลงไปนอนกองกับพื้นเหมือนกับใส่จอดทักษะเมื่อสักครู่นี้ผมเท่ากับว่าถ้าคุณใส่จอดทักษะมันจะทีเดียวตายแต่ถ้าคุณไม่ใส่มันจะต้องใช้เวลา2ทีนั่นเองครับผมแม้มันจะไม่มีดีบัฟลดต้านติดตัวก็ตามแต่จากนั้นขอจับมาPVP 1 ต่อ 1ครับโดยเริ่มมาจากคู่แรกเป็นสายเวพิปกันก่อนครับและเป็นธาตุไฟที่เราแพ้ทางอย่างเจ้าจิ๋นซีกันด้วยนั่นเองครับผมใส่ทั้งโดนแน่นอนเนาะใส่อัปเกรดท่านและก็ใส่เจาะทักษะและเช่นเคยครับขอเอาอนุวิทย์มารับจรวดเพิ่มเติมกันเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวสายไวมันจะบางเฉียบจนเกินไปนะโอ้โหออกไปจากการรอบสังหารของเจ้าจินซีทำงานอย่างรวดเร็วนะครับผมปล่อยอนุวิทย์เพิ่มเล็กน้อยละกันเดี๋ยวจะไม่มีตัวรับจรวดข้างหน้าให้นะโอ้โหหมัดเดียวจอดทั้งแผงเลยว่ะสมกับที่เป็นธาตุไฟนะครับผมและดาเมจรุนแรงแถมมีดีบัฟลดใต้อีกต่างหากนะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะความสามารถติดได้แบบรัวๆอยู่แม้โอกาสกระติดจะแค่ 50% เท่านั้นแต่ก็สุ่มออกบ่อยๆนะจินซียืนนิ่งบ่อยเชียวนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้สวนเลยอยู่เหมือนกันครับผมนะเมื่อกี้กำลังจะออกสกิลเตะแล้วแท้โอ้โหเกือบไปนะถ้าเล่นเป็นทีมก็จะมีตัวอื่นช่วยป่วยให้จินซีเนี่ยยืนนิ่งได้นานกว่านี้เนาะเจ้าตัวของซากุระก็มีโอกาสที่จะสวนจินซีได้บ้างถัดมาจับมาเจอกับท่าน้ำที่เราชนะทางกันบ้างอย่างเจ้าโซจินะครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าพร้อมกับหลบสกิลแน่นอนแล้วก็เจาะทักษะนั่นเองไหนดูซิว่าเจ้าซากุระจะจัดการโซจิลงได้ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยหรือเปล่านะครับผมจากการชนะทางธาตุนะก็หลบได้เก่งขึ้นดูดีขึ้นนะผมเมื่อกี้จินซีที่มันแพ้ทางก็ยังหลบได้อยู่บ้างนั่นเองนะขึ้นพาแบบรัวๆอยู่เหมือนกันครับสำหรับเจ้าซากุระใช้ได้อยู่นะเรื่องหลบนี่โอเคเลยนะครับผมสำหรับสายว่องไวตัวนี้นะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยนะครับผมใช้งานได้จริงนะโอเคครับเตะก้านคอสวนกลับไปดอกเดียวบินเหมือนกันครับผมโอ้โหแรงจริงๆนะสมกับที่ชนะทางธาตุก็ผลลัพธ์ควรจะเป็นแบบนี้นั่นแหละเนาะแต่ว่ามันก็ยังยืนใกล้อยู่ดีนะครับผมโอกาสตายก็ค่อนข้างสูงโซจิมันยืนไกลกว่าเวลา1-1ยังไงโซจิก็ได้เปรียบมากกว่านั่นเองแต่ยังดีนะมันมีสตันความสามารถติดมาด้วยทำให้สร้างจังหวะให้ตัวเองเล่นได้ค่อนข้างที่จะบ่อยต่อมาเจอกับไหวพริบธาตุไม้เป็นเสมอทางธาตุกันบ้างครับอย่างเจ้ารูเดียสนะผมใส่โดนแน่นอนคู่กับอัปเกรดเท่านั้นแต่ไม่มีเจาะทักษะนะไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะผมควรจะเตะรูเดียสเปี้ยงเดียวนะส่วนรูเดียสจะยิงมันดอกเดียวหรือเปล่ามาชมพร้อมกันครับผมนะมาลูเดียสยิงสว่านลงไปโอ้โหหลบได้อยู่แต่ว่าดอกเดียวบินครับผมแม้มันจะไม่ใส่เจาะก็ตามแต่จะเห็นได้ชัดนะครับว่าความถึกของมันเนี่ยไม่ค่อยมีในตัวเน้นหลบให้รอดอย่างเดียวครับสำหรับเจ้าซากุระก็สมกับแบบฉบับสายว่องไวดีของตัวเกมครับมักจะออกแบบมาแบบนี้เสมออยู่แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเห็นไหมหลบได้ก็รอดหลบไม่ได้คือตายไปเลยนะครับผมดาเมจนะค่อนข้างรุนแรงแล้วสำหรับสายพิบอย่างรูเดียสนะและเราก็ดาเมจไม่ได้เบานะครับผมปล่อยมาเยอะก็เป็นดาเม
จสะสมกันได้นะครับเปรี้ยงเดียวก็ลูเดียสไปหวันอยู่เหมือนกันนะเอามาลองดูนิดนึงนะครับผมยังไม่ได้โฟกัสเตะไปแล้ว1ดอกนี่ครับฟื้นพลังทันทีชัดเจนมากจากนั้นตามไปด้วยสายวิบธาตุแสงอย่างบาวร็อกกันบ้างครับใส่โดยนอนเพิ่ม % damage และอัปเกรดธาตุไม่มีเจาะทักษะขอแก้มือในร่าง9ดาวหน่อยซิร่างไฮเปอร์นี่โดนทำไว้แสบนะผมบาวล็อกลงตุ้มตามหายเรียบนะผมแต่คราวนี้เป็น9ดาวจะดูดีขึ้นหรือเปล่าเอากดอมตะไปนิดนึงนะครับผมโหเมื่อกี้นี้โดนดาเมจเปรี้ยงเดียวจอดไปเลยเนาะยังไงซิขอดูอีกรอบเพื่อความชัดเจนนะครับผมซากุระเตะคืนไปก็ดอกเดียวจอดเหมือนกันและฝั่งเขาก็ลงเราตุ้มเดียวดอกเดียวจอดเหมือนกันครับผมแลกกันคนละหมัดนะโอกาสหลบได้เข้าตำแหน่งก็มีให้เล่นสมเถนนะครับผมแม้จะมีตัวของอนุวิทย์มารับจรวดก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าบาวร็อกมันตีระยะค่อนข้างกว้างอยู่แล้วครับโดนซากุระแน่นอนนั่นเองนะซากุระก็สวนคืนได้โอเคเนาะเป็นการยืนยันชัดเจนจากเมื่อรูเดียสักครู่นี้ว่ามันไม่ค่อยมีความถึกในตัวครับสำหรับเจ้าซากุระเน้นหลบเป็นหลักและสุดท้ายของสายฮิปก็ต้องเป็นบอสมืดนอกกฎหมายครับผมใส่โดยนอนใส่อัปเกรดท่าใส่เจาะทักษะไหนดูซิจะแก้มือให้ร่างไฮเปอร์ได้หรือเปล่าครับผมเมื่อกี้บาวล็อกนี่เราสวนคืนได้ครับรอบนี้เราอาจจะสวนคืนได้เหมือนกันหรือเปล่าโอเคขึ้นว่าพลาดครับบอสมืดยิงไม่โดนส่งที่ไม่ใส่แว่นนะใส่แว่นแล้วเช็ดไม่สะอาดนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะพักหลังๆโดนเนิร์ฟมาเยอะนะครับยังไงดีจะได้เตะไหมไม่ทันได้เตะครับบอสมืดออกมาเยอะเกินไปครับผมโอ้โหไม่มีจังหวะให้เล่นเลยต้องรอความสามารถติดแล้วสตันเบรกแบบนี้ครับซากุระจากนั้นจะได้เข้าตำแหน่งโดนจรวดเบรกอีกแล้วครับท่านโอ้โหยิงสวนกลับมาหายเรียบดีครับผมโอเคสตันสร้างจังหวะอีกแล้วครับท่านไม่ได้ออกสกิลอยู่ดีนะก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าตั้งแต่หลายตาที่เราเทส1-1มาเนี่ยมันไม่ค่อยออกสกิลสักเท่าไหร่นะผมตามที่เราบอกว่ามันเป็นข้อเสียหลักอีก1ข้อของมันเลยก็ว่านั่นเองนะครับลำดับต่อมาถึงคราวของสายองค์ไวกันบ้างตัวแทนขอเป็นเจ้าพาวเวอร์ก่อนครับสำหรับธาตุไฟนะผมใส่โดยนอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะไหนดูสิว่าเราแพ้ทางธาตุจะพอต่อกรได้หรือเปล่าเมื่ออัพเป็น9ดาวแม็กมาสู้คืนนะครับผมมาโอ้โหกำลังจะเตะโดนขัดด้วยจรวดนะโอ้โหแล้วก็โดนค้อนทุบทีเดียวบินเลยนะครับผมกำลังจะได้ออกสกิลไม่ได้ออกอีกแล้วครับท่านนะแล้วพอปล่อยตัวอื่นทีหลังมาก็ไม่ได้ออกเหมือนกันครับโอ้โหหายเรียบครับพาวเวอร์ยังค้อนจุกเหมือนเดิมจะเห็นได้ชัดนะครับว่าพาวเวอร์ออกสกิลค่อนข้างที่จะถี่กว่าเห็นได้ชัดเลยนะเจ้าซากุระนี่ออกสกิลได้น้อยกว่าครับส่วนใหญ่จะวิ่งเข้าตำแหน่งแล้วก็มัวแต่บัฟหน้าป้อมแล้วก็ไม่ออกสกิลดาเมจสักทีนะครับผมหลายคนออกจะหนักใจตรงจุดนี้ก็ต้องใส่อัตราสกิลเพิ่มให้มันนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ไม่สามารถใส่สูตรปั้นสูตรแบบนี้ได้นั่นเองและสายวัย1ตัวที่น่าจะยังมีการใช้งานในปัจจุบันอยู่นั่นคือเจ้ามูลกับป่านั่นเองเนาะใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าหลบสกิลแน่นอนแล้วก็เพิ่มดาเมจ N% เข้าไปด้วยซึ่ง1-1เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ากับป่าชนะขาดแน่นอนแต่ว่าถ้าหากเรามีเฮือกสุดท้ายเหมือนเล่น PVP ของจริงเจ้าซากุระจะมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งได้สวนคืนบ้างหรือเปล่าเราอยากรู้ตรงจุดนี้เนาะเลยมาลองดูกันนิดนึงแล้วกันเนาะปล่อยยอพอประมาณนะครับไม่ปล่อยเยอะมากกันโอเคซากุระยังมีพอได้เข้าตำแหน่งอยู่ไม่โดนคริหมู่หายหมดซะก่อนนะครับผมนะโอเคพอรับได้และสุดท้ายครับเรามาปิดกันที่สายพลังดีกว่าเริ่มมาจากเจ้าอควาท่าน้ำที่เราชนะทางกันก่อนเลยนะครับผมใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งหลบสกิลแน่นอนเหมือนกันโน้ตแล้วก็หลบ100ต้าน100ร่างไฮเปอร์ทำไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พออัพเป็น9ดาวแล้วมาล้างแค้นคืนจะไหวหรือไม่ครับมาชมไปพร้อมกันครับผมวิ่งมาแล้วครับเตะก้านคอไป1ทีไม่ตายครับผมนะเมื่อซากุระไม่ใช่อความีบัฟบนหัวนะแต่ว่าตัวที่เพิ่งออกจากหน้าป้อมท่าโดนเตะคือตายทันทีในดอกเดียวครับผมนะเพราะว่าเจ้าอควาเขามีบัฟเกราะเลือดทำให้ถึกมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ตัวซากุระไม่มีลบบัฟนั่นเองครับผมนะฉันแล้วถ้าไม่มีบัฟก็เปียงเดียวจอดแต่ถ้ามีบัฟก็หลายดอกกันหน่อยนะครับผมก็มีอาการตายเห็นเกิดขึ้นอยู่และตัวชนอีก1ตัวผมที่นิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันอย่างเจ้ายอฟอร์เจอร์ครับที่รอใส่ทั้งโดยแน่นอนโน้ตใส่หลบ100ต้าน100พลังชีวิตเกือบ500ล้านพรตันอีกต่างหากไหนดูซิซากุระถ้าเสมอทางจะพอเอาลงได้บ้างหรือเปล่าสำหรับเจ้ายอนะครับผมเตะก้านคอไปยังนิ่งยังเฉยติดสตันบนหัวอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าได้แต่ยืนนิ่งนะครับยังไม่ตายแม้แต่ตัวเดียวนะโอ้โห
ก็ต้องอาศัยจำนวนตัวเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยออกสกิลแต่พอปล่อยมาเยอะก็เห็นออกสกิลทีอยู่เหมือนกันครับเหมือนกับตอนที่ตีอควาเมื่อสักครู่นี้เลยนะก็ล้มติดเครื่องสุดท้ายเห็นบ้างแล้วครับผมก็ใช้จำนวนตัวเยอะอยู่เหมือนกันเนาะในการล้ม1ตัวนะครับผมอาจจะต้องเตะสัก 3-4 ทีอะไรประมาณนั้นนะครับถึงจะเอายอลงนั่นเองเนาะก็แรงใช้ได้แต่แรงไม่สุดเท่านั้นเองเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นแค่สายว่องไวครับไม่ใช่สายไหวพริบที่มี damage เวทเสริมเพิ่มเติมจากนั้นเรามาลองเล่น PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าบนลีกระดับท็อปตำนานกันนั่นเองนะครับผมโดยเป็นคนตะวันคนนี้มาตีเราและเราแพ้ไปเนาะแพ้ได้อย่างไรนะครับมาลองดูกันดีกว่าเนาะทีมตั้งรับของเราก็อาจจะอินดี้หน่อยนะเพราะว่าชอบใช้ตัวแปลกๆอย่างตัวของท่านชากะนั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะเป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของ ID นั่นเองนะครับมาลองดูกันดีกว่าโฟกัสที่ซากุระตัวใหม่แล้วกันนะครับผมว่าจะสร้างจังหวะให้ทีมเล่นได้มากน้อยแค่ไหนเนาะโอ้โหศัตรูกดเมาส์ไอเทมหมดแบบนี้ยัดหน้าป้อมเหมือนเราจะไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับแต่ว่าเราก็ยังยืนกองกันหน้าบ้านใช้เมตายืนไกลเข้าสู้ได้อยู่ครับจากศัตรูเยอะๆครับเริ่มลดจำนวนลงเรื่อยๆครับผมนะโอ้โหซากุระก็สร้างจังหวะได้ดีเหมือนกันครับผมและเราใส่เอนจินมาด้วยเนาะยังไงก็ต้องมีติดสตันบนหัวให้เห็นอย่างแน่นอนครับเห็นไหมติดทั้งใบติดทั้งสตันเลยนั่นเองเพราะเรามีเซนคูด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าโดนทุกอย่างครับผมและจำนวนก็ค่อยๆหายนะครับผมแล้วก็สกิลเดเมจซากุระก็มีเตะเข้าอยู่นะแต่ว่ายังไม่ตายครับแค่ติดสตันบนหัวนานนั่นเองนะครับแล้วค่อยให้ตัวอื่นมาปิดดาเมจครับและเห็นได้ชัดว่าจำนวนศัตรูหายเรียบเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งเราก็ยังสร้างกลุ่มไม่ได้เหมือนกันนะครับยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่หน้าบ้านเล่นได้ว่าได้จังหวะในการสวนคืนจากความสามารถเจ้าซากุระผสมเซนคูแล้วก็ผสมโสมเลยก็ว่าได้เองแต่ฝั่งเราเหมือนจะไม่ได้ใส่โสมมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่หลักๆก็โดนบังคับป่วนพวกนี้แหละมันถึงทำให้เราสามารถมีโอกาสได้สวนคืนอยู่บ้างนั่นเองนะครับไม่งั้นแล้วโดยไอเทมยัดหน้าป้อมคงจะแตกไปนานแล้วนะครับถ้าไม่มีตัวเหล่านี้นั่นเองเนาะโอเคโอ้โหสูสีครับเกือบกลับมาใช้ได้แต่สุดท้ายไม่ไหวครับสร้างกลุ่มไม่ได้แพ้อยู่ดีครับผมนะคู่ถัดมาดูตานี้บ้างเราตั้งรับชนะได้อย่างไรแต่นี้คนละ ID นะครับผมตัวซากุระที่เราใช้เป็นร่างกระดาษแม็กก็จริงแต่ไม่มีพรสวรรค์เลยนะครับพรศูนย์มาดูกันว่าเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างมีการเตะไกลมาถึงตรงหน้าบ้านเขาเลยนะครับผมเรียกได้ว่ามีการตีไกลเกิดขึ้นแต่ไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังเองเราเคยทดสอบกันไปแล้วในร่างไฮเปอร์นะครับและยังไงดีครับผมโอ้โหได้สร้างจังหวะจากการสตันเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าทีมเราไม่มีเอนจินครับใส่แค่ซากุระมาอย่างเดียวครับผมโอ้โหทำได้ดีจัดเห็นไหมกำลังจะวิ่งออกมาเอาสกิลโดนสตันยืนนิ่งยืนเฉยครับผมจังหวะดีมากฝ่ายศัตรูก็ไม่น้อยหน้าเพราะเขาใช้เอนจินเหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างสตันเหมือนกันนะผมเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างมีข้อดีของตัวมันเองเนาะเอนจินเรื่องสกิลเราพอจะคาดหวังได้เพราะมันมีลาสแท็กมันตายก็ยังสามารถออกสกิลร่วมศัตรูมากองรวมกันได้เองนอกจากใช้ความสามารถเนาะแต่ว่าแลกกับกันครับผมซากุระเนี่ยไม่มีของแบบนั้นครับแต่เขามีการหยุดเวลา5วิเวลาศัตรูโดนหยุดเวลา5วิไปแบบนี้นะผมเอนจินก็จะปล่อยไม่ออกถูกต้องไหมครับผมทำให้ความสามารถสตันเนี่ยไม่ติดนะผมศัตรูก็จะยิงได้ตามปกติเลยแต่ฝั่งเราปล่อยได้เรื่อยๆเพราะเป็นซากุระมีการหยุด5วิและก็จับสตันได้แบบรัวๆฝั่งตรงข้ามก็ไม่สามารถสตันเราได้เพราะว่าโดนหยุด5วิซ้ำๆไปเรื่อยที่ตัวเอนจินนั่นเองนะครับผมกว่าจะปล่อยออกมาได้ก็ช้าไปแล้วนะครับทีมเริ่มหายไปแล้วสร้างจังหวะไม่ได้เราสร้างจังหวะได้อย่างต่อเนื่องก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับผมนี่แหละความต่างของเจ้าเอนจินแล้วก็ตัวของซากุระนั่นเองนะครับผมก็เลือกกันเอาแล้วกันนะครับว่าชอบรูปแบบไหนเนาะและไหนมาลองเล่นเองกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผมทีมที่เจอก็ตึงแน่นอนครับ9 ดาวแม็กทั้งทีมแบบไม่ต้องสงสัยเนาะทีมที่เราใช้ก็ตามที่เจ้าของดีเขาเล่นเอาไว้นะครับผมมีท่านชากะตามความชอบของเขาด้วยมาดูกันดีกว่าว่าจะชนะได้หรือเปล่านั่นเองครับผมมีซากุระแน่นอนนะครับผมไปเลสโกปล่อยไปเลยครับเราใช้เอนจินควบคู่ไปด้วยนะครับผมเพราะว่าอยากได้สกิลรวบนะครับมาลองดูกันนิดหนึ่งโอ้โหศัตรูพายุมาก่อนเลยนะครับในทีมเรานี่มีตัวของแสงมืดแค่กับปะตัวเดียวเองนะครับผมที่เหลือเป็นคนละโบล้วนๆนะจะไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจกดแช่แข็งไปก่อนเลยและการถ้าเล่นยัดป้อมแบบนี้ก็ไม่ต้องสืบแล้วครับว่าโอกาสชนะเราค่อนข้างที่จะสูงเองอมตะเพื่อความเซฟนิดหนึ่งเนาะการันตีชัยชนะไปเลยน่าจะดีกว่าเองครับซากุระก็เตะกันแบบรัวๆนะครับผมกำจัดฝ่ายตรงข้ามได้
เป็นอย่างดีนั่นเองครับโอกาสชนะอยู่ตรงหน้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเรียบร้อยชนะไปก่อนตาถัดมาบ้างรอบนี้มีรอนมาป่วนสายว่องไวครับทำให้ซากุระอาจจะได้เล่นลดน้อยลงกว่าตาเมื่อสักครู่นี้มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวแก้ทางกันเลยก็ว่าได้ครับปล่อยออกไปก่อนเลยครับผมชุดแรกนะแล้วก็ปล่อยชุดที่2จากนั้นกดออโต้ไปเลยครับผมเพราะว่าผมก็คลิกไม่ทันเหมือนกันนะบุรีตำนานเขาปล่อยตัวไวเกินนะกดแช่ไปนิดนึงครับผมสร้างจังหวะให้ทีมตัวเองเล่นกันหน่อยนะครับผมเอนจินรัวกันแบบรัวๆแล้วกระปากคลิหายหมดทีมพอได้อยู่กดไอเทมเดียวแล้วกันที่เหลือผมจะลองเล่นยื้อดูนะครับว่าจะพอยื้อไหวหรือเปล่าเพราะว่ารอนก็ทำเกมค่อนข้างดีนะครับว่องไวอาจจะมีโอกาสทำให้ไม่ได้เล่นค่อนข้างบ่อยนะลองดูนิดนึงครับผมแต่ว่ารอนก็ใช่ว่าจะได้เล่นเหมือนกันเนาะโดนเซนคูใบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็โดนสตันจากตัวทั้งเอนจินแล้วก็ซากุระได้แบบรัวๆอยู่ครับโอ้โหก็ท่าทางแล้วเราจะคว้าชัยชนะมาได้อีกเช่นเคยครับผมก็เล่นได้ค่อนข้างง่ายครับสำหรับเกมบุกเจ้าซากุระเนาะมีในมือแล้วสามารถควบคุมฝ่ายตรงข้ามได้ว่าไหวพริบจะได้เล่นหรือเปล่าหรือจะไม่ได้เล่นนะผมแม้โอกาสการติดจะ 50% แต่ก็ติดค่อนข้างถี่ยิบมากบทสรุปการใช้งานเจ้าซากุระสายไวธาตุไม้ตัวนี้นะครับต้องยอมรับตามตรงเลยว่าเหมือนนึกย้อนกลับไปเดจาวูช่วงของที่เราใช้เลมกันอยู่และอยู่ดีดรสโตนมามีเซนคูมาก๊อปปี้เป๊ะๆแบบนั้นเลยนะผมตัวนี้ก็เช่นเดียวกันหลังจากที่เอนจินการเจคุตะมาใช่ไหมผมและอยู่ดีโคโรโบวินเบเกอร์เป็นซากุระออกมาก๊อปปี้กันเป๊ะๆเลยก็ทรงประมาณนั้นเองครับจากความรู้สึกของผมตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่าซากุระมันเป็นสายไวนกเอนจินมันเป็นสายพริบก็มีข้อแตกต่างตรงจุดนี้ทำให้ระยะยืนมันแตกต่างกันแต่ว่าซากุระก็ถูกชดเชยด้วยค่าแฝงหลบที่สูงมากขึ้นนะครับผมพร้อมกระทั่งความวิ่งไวของมันทำให้วิ่งเข้าตำแหน่งมีโอกาสได้เล่นใช้งานจริงอยู่นั่นเองเราก็เลยไม่มองตรงจุดนั้นนะครับผมเพราะว่ามันมีจุดอื่นที่แตกต่างกันจริงๆเช่นเรื่องของอัตราการใช้สกิลนะผมซากุระนี่ส่วนใหญ่จะออกสกิล1ค่อนข้างที่จะบ่อยครับสกิล2นี่ออกค่อนข้างน้อยน้องอาจจะต้องใส่อัตราสกิลเพิ่มหรือว่าปั้นมันสุดใส่เกียร์สุดเพื่อให้มันปล่อยตัวไวมันจะต้องมีสักตัวที่ออกสกิลได้นั่นเองนะครับส่วนเจ้าเอนจินเนี่ยตรงกันข้ามนะครับผมแม้มันจะอัตราใช้สกิลที่ต่ำเตี้ยเรียดินแต่มันก็ยังออกได้บ่อยกว่าและสามารถหวังพึ่งพาสกิลของมันได้นั่นเองนะผมนี่คือข้อแตกต่างตรงนี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อคือเรื่องความสามารถ9 ดาวครับแม้ตัวมันในความสามารถเปิดจะเหมือนกันกับเจ้าเอนจินนะครับแต่ว่าความสามารถ9 ดาวเอนจินเป็นไลฟ์แท็กแต่ตัวนี้เป็นการหยุดเวลา5 วิที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันเราต้องเลือกเอาแล้วครับว่าเราอยากหวังพึ่งสกิลแม้มันจะตายไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเราอยากได้การสร้างจังหวะด้วยการปั่นป่วนสร้างสายพิบแบบไม่ขาดสายแม้จะโดนหยุด5 วิก็ตามแต่นั่นเองทำให้ภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเจ้าซากุระตัวนี้แทบจะไม่แตกต่างอะไรกับเจ้าเอนจินเลยนั่นเองเนาะอาจจะมีเล็กน้อยที่ต่างกันออกไปก็เลือกประโยชน์ตามการใช้งานตรงนั้นก็ได้นั่นเองนะครับผมบางคนชอบสกิลอาจจะไม่เลือกเอนจินก็ได้หรือปั้นไว้อยู่แล้วจะใช้เอนจินไม่เอาซากุระก็ได้เช่นเดียวกันหรือบางคนไม่มีเอนจินก็แนะนำว่าควรจะต้องมีซากุระเอาไว้เพราะว่าความสามารถสไตล์ฝ่ายไวพริบเนี่ยมีอิมแพคกับเกมจริงๆครับผมส่วนใครที่มีเอนจินอยู่แล้วถามว่าจะต้องเอาซากุระจริงๆจังๆหรือเปล่าก็มีไว้ก็ดีครับแต่ถ้าใครไม่ไหวทุนทรัพย์ไม่พอไม่ต้องเอาก็ไม่ว่ากันนะผมแต่ว่าสุดท้ายเราหาแค่ตัวเดียวนั้นเนาะพรสวรรค์ไม่จำเป็นต้องปลดเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมลองตัดสินใจดูว่าจะแบ่งมาเปิดสักเล็กน้อยได้หรือเปล่านั่นเองนะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครนอยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย